สวัสดีครับมาทำคลิปจุดตะเกียงเจ้าพายุบัตเตอร์ไฟนะครับเป็นตะเกียงเหล็กชุดโครเมียมของจีนนะครับเพื่อนสมาชิกส่งมาทำระบบลมใหม่เรียบร้อยแล้วครับเสร็จสมบูรณ์ทดสอบรั่วเรียบร้อยแล้วอันนี้จะจุดทดสอบแสงนะครับก็ในหม้อเนี่ยก็เติมน้ำมันก๊าซเต็มปากขวดเบียร์เลยนะครับใส่เข้าไปในนี้แล้วก็ปิดฝาให้แน่นปิดน็อตปล่อยลมให้แน่นเอาหัวนอกออกแล้วก็เอาหัวในออกหัวในก็ผูกไส้นะครับ ถ้าใครผูกไส้ไม่เป็นก็เข้าไปดูในคลิปผูกไส้ตะเกียงในช่องนะครับทำไปแล้ว เพราะถ้ามานั่งผูกไส้อีกเนี่ยคลิปมันจะยาวไปครับ ก็ใส่ให้ชุ่มนะครับ แล้วก็เอาใส่ในถ้วยอุ่นแอลกอฮอล์แล้วก็เอาหัวในใส่เข้าไปเหมือนเดิมระวังโดนเข็มนะครับ คราวนี้ก็สูบครับนี่ครับมันเป็นหนังแท้ครับถ้าเราสูบไปแล้วมันก็จะแห้งเราก็ต้องเอาไปชุบแอลกอฮอล์100%ก่อนเพื่อให้มันอิ่มแอลกอฮอล์มันจะได้สูบกินลมง่ายๆนะครับอันนี้ก็จุดได้เลยครับแป้นบิดชี้12 นาฬิกาเข็มขึ้นอยู่ในตำแหน่งปิดนะครับจุดได้เลยครับตะเกียงเจ้าพายุเนี่ยเป็นตะเกียงระบบลมทำงานผ่านหลักความร้อนเพราะฉะนั้นหลักต้องร้อนในขณะที่เราเริ่มจุดเผาไส้ตะเกียงเนี่ยไส้ตะเกียงจะขาวๆนะครับก็จะค่อยๆดำค่อยๆดำจนดำไปทั้งลูกเมื่อกี้ทดสอบระบบลมผมลืมปลดวาล์วลมครับเมื่อกี้ไม่เป็นไรเพราะว่าแรงดันมันนะครับของตะเกียงไม่เป็นไรครับแล้วก็เผาไปเรื่อยๆไส้จากดำนะครับมันก็จะค่อยๆขาวค่อยๆขาวจนขาวไปทั้งลูกครับคือเวลาล้างตะเกียงแล้วเราก็ต้องเทสลมเทสรั่วอย่างนี้ครับผมลืมปลดวาล์วลมครับแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกครับก็เผาไปเรื่อยๆครับเพราะถ้าในถังไม่มีแรงดันยังไงไส้ตะเกียงมันก็ไม่ติดแน่นอนครับ100%ตะเกียงลูกนี้มันถูกแก้ไขมานะครับแล้วเสร็จปุ๊บเขาเอาหลักล่างออกเอาสปริงหลักล่างออกเวลาแก้ไขตะเกียงเนี่ยเราก็ต้องใส่อะไหล่เดิมตรงรุ่นของมันนะครับกลับเข้าไปเพราะด้วยความจริงกระบวนการนะครับตะเกียงที่มันมายังไงทำไปอย่างนั้นครับไม่ต้องถอดออกครับเหตุผลเพราะว่าตีนสปริงหลักล่างมันกันหม้อระเบิดครับมันมีประโยชน์มากเลยนะครับพอเผาถ้วยที่1ใกล้หมดแล้วก็เติมถ้วยที่2ครับแล้วก็เผาต่อไม่ต้องรีบนะครับใจเย็นๆเนี่ยเห็นไหมครับไส้จากดำไปทั้งลูกมันก็จะค่อยๆขาวค่อยๆขาวจนขาวไปทั้งลูกแล้วครับเพราะอยากให้ตะเกียงจุดติดสมบูรณ์ก็อย่างนี้ครับตัวผมเองเวลาเทสตะเกียงคือทำตะเกียงเยอะครับพอเทสตะเกียงก็รีบเทสบางทีก็ลืมปลดวาล์วลมอย่างนี้ครับแต่ไม่ใช่ปัญหาครับเพราะเวลาท่านเอาไปจุดนั้นก็ดูตามคลิปเลยครับเพราะว่าตะเกียงถ้าทำระบบลมใหม่ยังไงก็จุดติดใช้งานได้สมบูรณ์ปกติแน่นอนครับนี่เห็นไหมครับไส้ขาวไปทั้งลูกแล้วครับแต่แล้วก็เผาต่อครับเพราะว่าเราอยากให้ตะเกียงจุดติดสมบูรณ์ไม่ต้องรีบครับเนี่ยครับสูบเนี่ยเวลาไปชุบแอลกอฮอล์เห็นไหมครับมันก็จะอิ่มแอลกอฮอล์ทีนี้เวลาเอาใส่กระบอกสูบเนี่ยมันก็จะแน่นครับมันจะสู้มือสูบมันก็จะกินลมเช็ควาล์วก็จะกินลมอืดเลยครับพอถ้วยที่2ลดลงเราก็เติมถ้วยที่3ครับเผาต่อใจเย็นๆครับไม่ต้องรีบเนี่ยไส้ขาวไปทั้งลูกแล้วครับ
เนี่ยเดี๋ยวลดลงสักครึ่งหนึ่งเราก็จะเริ่มปั๊มลมครับปิดน็อตปล่อยลมให้แน่นนะครับนะครับเดี๋ยวนี้ก็เริ่มปั๊มลมได้แล้วครับนี่ครับมันจะกินลมดีครับนะครับผมสูบไป70 ทีครับดูที่เข็มขึ้นไหมเดี๋ยวปั๊มอีกหน่อยเข็มยังไม่ขึ้นครับแต่ตะเกียงเหล่านี้ไม่เสียหรอกครับก็ใช้ต่อไปครับมันก็จะดีดเองแป้นบิดชี้ขึ้นเข็มขึ้นอยู่ตำแหน่ง12 นาฬิกานะครับหมุนขวาไป90 องศาที่ตำแหน่ง3 นาฬิกาเสียงลมจะเดินครับไส้ตะเกียงจะติดเลยครับเปิดนะครับนี่ครับเสียงลมเดินไส้ตะเกียงติดแล้วครับเห็นไหมครับลูกไฟกลมเต็มลูกเลยครับนี่คือแกนนะครับมันจะไปแทงสปริงหลักล่างนะครับให้ลมเดินพอลมเดินได้ยินเสียงชัดเจนเห็นไหมครับลูกไฟเต็มลูกเลยกลมเต็มลูกแสงนิ่งไม่กระพริบลมเดินเสมอตะเกียงลูกนี้กลับมาใช้งานได้ปกติแล้วครับพาไปจุดที่ไหนก็ได้ครับตอนเราจุดติดครั้งแรกเนี่ยลูกไฟมันจะเป็นเปลวไม่ต้องตกใจนะครับสักพักหนึ่งเมื่อหลักวนคุมอุณหภูมิได้เนี่ยเปลวไฟเนี่ยมันก็จะหายไปครับหลังจากนั้นพอผ่าน20 นาทีไปแสงก็จะนวลนะครับสวยเลยครับใช้งานได้ปกติแล้วครับพาไปจุดที่ไหนก็ได้ครับนี่ก็มาทำคลิปแจ้งแบ่งปันเพื่อนสมาชิกที่ชอบตะเกียงเหมือนกันแล้วก็แจ้งท่านเจ้าของด้วยเผื่อจะมีประโยชน์นะครับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณครับที่ติดตามคลิปจนจบสวัสดีครับ